ให้หมอตรวจเสียงร้อนหนึ่งเริ่มค่ะได้นะอะไรนะคะได้นะคะพี่ปอพร้อมยังพร้อมนะพร้อมค่ะอ่ะปอทิมหาครับผมปริญญาโทอะไรยังไงเล่าสักนิดนึงวันนี้ความสำเร็จมันโอ้ครับก็เรียนจบปโทนะครับวิทยาลัยแพทย์จุฬาภรณ์นะครับหลักสูตรนานาชาติครับผมวันนี้ก็มาเป็นวันรับปริญญาครับมันหายเหนื่อยเนาะหายเหนื่อย หายเหนื่อยก็ที่จริงก็ก็เรียนวิชานี้มาตั้งแต่ตอนเข้าวงการบันเทิงพร้อมกันเลยครับแล้วก็พยายามเขาเรียกว่าประคองตัวเองให้ได้จนจบครับเพราะว่าด้วยความที่ก็ภาระงานในวงการบันเทิงก็หนักหนาพอสมควรครับผมก็มีช่วงที่เราหายไปจากการเรียนบ้างแล้วก็สุดท้ายเราก็พยายามกลับมาเรียนให้จบครับผมตาม motivation ตัวเองด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณแม่ก็ใฝ่ฝันมาอย่างก็คือเขาก็อยากให้เราเรียนจบให้ได้ครับมันเขาเรียกอะไรต่อด้านนี้มันหนักหนายากเลยว่าเราที่จริงผมว่าทุกวิชามันมีความยากของมันแล้วแต่บริบทแล้วกันนะครับแต่ว่าก็เลยคิดว่าแต่ว่าสิ่งที่ยากสำหรับผมก็คือการ manage เวลาแล้วก็การดูแลตัวเองให้เรามีแรงที่จะทำในทุกๆอย่างไปได้ให้มันผ่านไปได้ด้วยดีบอกเคล็ดลับได้ไหมการแบ่งเวลาแบบการเรียนควบคู่การทำงานอะไรอย่างเงี้ยเคล็ดลับไม่มีอะไรมากอยู่ที่ใจล้วนๆผมว่าอยู่ที่ใจล้วนๆเลยคือถ้าผมว่าพลังใจมันสำคัญกว่าพลังกายนะผมว่าทางมันเขาปีที่แล้วอ่ะรู้สึกว่าตัวเองร่างกายเราถดถอยไปเยอะมากๆด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ด้วยภาระงานด้วยอะไรต่างๆใช่แล้วครับนอนน้อยกินไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายเราผ่านมันมาได้ด้วยพลังใจเนาะเราก็มีพลังใจที่ดีจากหลายๆด้านจากครอบครัวจากแฟนคลับด้วยแล้วก็จากหลายๆท่านด้วยครับผมอะไรคือแรงกระตุ้นแบบพลังใจเราหลักๆเลยก็เอาจริงหลักๆเลยคือตัวเองไม่ลึกๆแล้วอ่ะเรายอมรับว่าลึกๆแล้วอ่ะเราไม่อยากทำให้ตัวเองผิดหวังอันนี้คือเป็นสิ่งที่คือก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าวงการบันเทิงพร้อมกับเรียนป.โทไปด้วยซึ่งทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวอ่ะเราก็จะย้อนกลับไปที่วันนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเราคิดจะหยุดเรียนอ่ะเราวันนั้นเราตัดสินใจแบบนั้นทำไมวะก็เลยมันก็เลยเป็นสิ่งที่คอยกระตุ้นเราแล้วก็มันเหมือนเป็นประตูด่านสุดท้ายถ้าเราคิดจะเลิกอ่ะคิดจะหยุดที่จะเรียนเคยคิดที่จะหยุดมีความคิดแวบๆออกมาอยู่ในหัวตลอดเพราะว่างานในวงการบันเทิงไงครับเพราะว่าแบบคือด้วยมันสตัฟมันเยอะเกินนะมันเยอะมากๆเลยนะครับก็แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นประตูด่านสุดท้ายประตูรองสุดท้ายเลยคือคุณแม่ประตูรองสุดท้ายเลยคือคุณแม่ขอว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่แม่ขอให้เรียนให้จบนะลูกแต่เปิดประตูอีกประตูสมมติว่าประตูคุณแม่ไม่อยู่ไงมันก็จะเป็นประตูของตัวเองที่แบบถ้าเราผ่านประตูนี้ออกไปอ่ะเราจะผิดหวังกับตัวเองนะก็เลยจะไม่ทำลายประตูนั้นเด็ดขาดเลยต้องแอบแบบใจแข็งนิดนึงเนาะแบบความขี้เกียจอย่างนี้ใช่ผมว่ามนุษย์ทุกคนมีความเอาจริงวันนี้ผมยังขี้เกียจตื่นมาเลยเพราะว่าเราก็ต้องตื่นเช้าแต่งหน้าทำผมมาตรงนี้เพราะว่าเขานัดเช้ามากคือผมว่าทุกคนมันมีความขี้เกียจในทุกชั่วขณะเอางี้แค่เดินไปเปิดประตูบ้านบางทียังขี้เกียจเลยอะไรเงี้ยคือมนุษย์เราต้องการความสบายในชีวิตใช่ไหมใช่เพราะมันก็นั่นแหละครับแต่ว่ามันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆด้วยมันมีอะไรได้มาง่ายๆจริงต้องพยายามใช่ครับตอนนั้นที่บอกว่ามีจังหวะที่แบบเหมือนจะเลิกอะไรเงี้ยมันมีไหมคะแต่ว่าเลือกระหว่างเรียนกับเอางานอะไรอย่างเงี้ยมีว่าเลิกคือจังหวะที่เลิกคือกะจะเลิกเรียนไงเพราะว่าตอนนั้นงานวงการบันเทิงเราก็เหมือนที่พี่ก็เจอผมบ่อยใช่ไหมก็ถ้าเจอผมบ่อยก็หมายความว่าช่วงนั้นผมอาจจะไม่ได้เรียนก็ถ้าช่วงไหนไม่เคยเจอผมก็คือผมเรียนอยู่แต่ว่ามันจะไม่มีเลยไงคือทั้ง5ปีนี้มันแทบไม่มีเวลาไหนเลยที่วันไหนผมนอนตีพุงเล่นมันแทบจะไม่มีเลยคือใช่ช่วงไหนผมหายไปก็คือเรียนอยู่ไม่ก็ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่กำลังจะทำให้มันถึงวันนี้ทำให้ได้ใส่ชุดนี้
แต่ว่าถ้าช่วงไหนที่พี่เจอผมอยู่ก็คือผมดรอปอยู่ ประมาณนั้นแต่หลังจากนี้ก็คือเจอหน้าตลอดเนาะ อะไรนะครับ หลังจากนี้ก็เจอหน้าตลอด ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันมีแพลนเหรอคะหรือว่ายังไงมีแพลนเหรอ ไม่มีแพลนแล้วครับก็ถือว่าคือในพาร์ทด้านการเรียนเราของเราก็คือถือว่าประตูของเรามันได้ถูกปิดผนึกไปเรียบร้อยแล้วคือเราไม่มีทางที่จะทำลายประตูนั้นเสร็จแล้วคือเราตอนนี้ผมว่าเราก็ค่อนข้างที่จะภูมิใจกับตัวเองที่เรารับปริญญานี้ได้สำเร็จเนี่ยครับแต่ว่าเรื่องการเรียนต่ออะไรอื่นๆคือผมว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเรียนปริญญาก็ได้ถูกไหมเพราะว่าทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นหมออ่ะไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรก็ตามหรือว่าสาขาวิชาใดอย่างเงี้ยถ้าเรามี motivation มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบไปเทคคอร์สหรือว่าไปเรียนกับคนนี้ไปเรียนกับคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยไปศึกษาดูงานกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามนุษย์ทุกคนต้องการเรียนรู้อะไรเงี้ยเพื่อจะได้เติบโตพัฒนากันต่อ ถ้าอยากได้ ใครพูดอะไร เขาแสดงความยินดีเลย อ๋อ จะขยันเหมือนกันนะคะ ครับต้องขยันครับไม่งั้นไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อกี้พูดถึงความภูมิใจของตัวเองแล้วอยากให้ขยายความหน่อยว่าแบบภูมิใจยังไงบ้าง ภูมิใจยังไงบ้าง ก็เอาจริงมันเหมือนกับฝึกจิตใจเราอ่ะมันฝึกจิตใจเราให้เป็นระเบียบให้อยู่ในวินัยของตัวเองเหมือนเคี่ยนตัวเองอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะเอาจริงผมว่าคล้ายๆลงไอบาร์อ่ะคล้ายๆลงไอซ์บาร์ใช่คือเราลงไปปุ๊บเนี่ยเอาจริงลงไปเคยแช่ไหมฮะไม่ค่ะไม่ลอง ลองไปแช่ดูครับผมเคยแช่แค่ครั้งเดียวผมก็เดือดมากเลยครับคือผมว่ามันคล้ายๆกันเลยนะหมายถึงว่าการฝึกจิตใจอ่ะเพราะว่าเราลงไปปุ๊บเนี่ย5 วิแรกเอาจริงเราอยากขึ้นมามากเลยนะเพราะว่ามันทรมานมันเจ็บมันทั่วไปหมดเลย แต่ว่าสุดท้ายเราจะกัดฟันทนมันเพราะพอเรารู้ว่าสิ่งนี้มันดีกับเรารู้ว่าปลายทางมันดีอ่ะเรากัดฟันทนมันไปเรื่อยๆพอสักพักมันจะอยู่ในจุดที่ว่าชินเราความปวดเราเริ่มลดลงแล้วสักพักมันก็มีอีกช่วงหนึ่งที่แบบกลับมาใหม่แบบเหนื่อยหรือว่าอยากเจ็บอีกอยากกลับมาใหม่อยากลุกขึ้นมาอีกเงี้ยแล้วก็กัดทนอีกสุดท้ายแล้วพอครบเวลาหรือว่าพอเราสำเร็จเนี่ยเราก็ลุกขึ้นมาแล้วเราก็โอเคเราก็ดีใจว่ะที่เราทำได้อะไรอย่างงี้ครับ บรรยายความเจ็บปวดช่วงเวลาการเรียนได้ดีนะคะ เหมือนไอซ์บาร์ผมว่า แบบสรุปสั้น ก็อยากรู้แบบหมอมีช่วงเวลาแบบดื้อไหมที่แบบว่าไม่อยากแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบดื้อที่สุดในการเรียนอะไรอย่างเงี้ย ๆถ้าปอโทไม่ค่อยมีคือถ้าเวลาดื้อก็คือเวลาที่ผมมาเจอพวกพี่ไง ก็คือเวลาที่ดื้อเวลาดื้อทางด้านการเรียนผมก็คือผมอาจจะต้องหยุดพักการเรียนก่อนแล้วมาทำงานในด้านวงการบันเทิงก่อน อันนี้เรียกว่าดื้อเรียนใช่ไหมดื้อเรียนเพื่อที่จะมาทำงานผมว่าทุกคนอาจจะเข้าใจได้แต่ถ้าดื้อเรียนแบบดรอปแล้วไปตีพุงนอนอยู่บ้านอันนี้ไม่มีครับ ที่ระบายอารมณ์ผ่อนคลาย ฮะ ระบายอารมณ์ ใช่ระบายอารมณ์ แล้วนี่มีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคะเรียนจบปริญญาโทที่ ของขวัญให้ตัวเองเหรอครับผมว่าแค่เรารู้สึกว่าคือเอาอย่างนี้แค่ผมได้ใส่ชุดนี้แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วเมื่อกี้เอาใบปริญญาไปให้คุณแม่ก็ได้เห็นคุณแม่กำลังจะร้องไห้ก็ผมว่าก็ถือว่าเป็นรางวัลชีวิตผมแล้วครับ น้องสาวความสุขเนี่ย ใช่คุณแม่เขาอยากได้ แล้วคุณแม่คอยพอหรือพูดอะไรไหมคะ ไม่ได้อวยพรอะไรแล้วครับเขาก็คือสำหรับพ่อกับแม่เขาถือว่าเขาไม่มีอะไรต้องห่วงผมแล้วแหละ มันส่งถึงฟังแล้วเนาะ ใช่แล้วคนต่อไปที่เขาจะห่วงก็คือน้องสาว อ่า แล้วก็เป็นคนที่ผมก็ห่วงอยู่ตลอดเวลาก็ผมก็ถือว่าก็ทำให้พ่อแม่ได้ผ่อนคลายไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วเหลืออีกครึ่งหนึ่งของเขาก็คือน้องสาวก็เดี๋ยวว่ากันต่อไปครับ คราวนี้ก็คือปีนี้ก็จะได้เห็นหน้าเราเต็มๆผ่านหน้าจอใช่ไหมทำงานอะไรคือโฟกัสงานเต็มที่ละที่นานว่าเรียนจบแล้วไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วไง ครับก็ไม่หมายถึงว่าตอนเราเรียนไปแล้วช่วงที่เราทำงานตอนเราเรียนด้วย เราก็เต็มที่นะเราก็เต็มที่นะหมายถึงว่าช่วงนี้ก็เดี๋ยวรอเปิดกล้องก็ถ่ายครับผมมีงานก็ทำงานเต็มที่ก็มาเจอทุกคน ตั้งใจแบ่งพาร์ทยังไงบ้างคะพาร์ท
แบบในวงการกับพาร์ทแบบการเป็นคุณหมอที่นี่อะไรเงี้ย ก็ทุกวันนี้ผมก็เข้าคลินิกเดือนละ2 ครั้ง ใช่แล้วก็ยังมีคนไข้มาให้เราฝึกมือตลอด แถวนี้มีคนไข้ไหมคะ อะไรนะครับ แถวนี้มีคนไข้ไหมคะ ไม่มีครับว่างใครว่างให้ผมมาฝึกมือก็ได้ แต่ว่าผมจะว่างหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งผมจะว่างหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้หนูมีเรียนอะไรที่แบบเสริมทางด้านเรานะ มีคิดอยู่ครับ แต่ว่าบอกไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปเรียนจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ตั้งใจไว้ ใช่ก็มีแพลนสักสัก2-3 ทางที่เราแบบกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเราเอาไงดีอะไรเงี้ยสมมติว่า50เงี้ยแก่แล้วทำอะไรดี มันไม่มีใครแก่เกินเรียนค่ะ ไม่ใช่หมายถึงว่าสมมติไม่ได้อยู่วงการบันเทิงแล้ว แก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะไปทำอะไรบ้านปลายชีวิตเราคงไม่อยากคือผมเป็นคนไม่ชอบอยู่นิ่งๆบอกงี้ดีกว่าชอบเอาจริงผมแฮปปี้นะเวลาได้เจอคนไข้ได้เจอคนได้คุยกับคนไข้อะไรเงี้ยได้แอดไวซ์เขาได้ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นจากความรู้ของเราหรือว่าจากมือของเราเองอะไรเงี้ยผมแฮปปี้มากครับก็คงคิดว่าถ้าเราแก่แล้วเราก็คงต้องหาอะไรสักอย่างที่ทำแล้วทำให้เราดีขึ้น เอาจริงวางแผนชีวิตตัวเองไว้ถึงอายุเท่าไหร่หรอคะ วางแผนชีวิตไว้ก็นะไกลมากนะครับ ไกลมาก ไกลเลยแหละ ล่วงหน้ากี่ปีคะ อะไรนะ วางแผนล่วงหน้ากี่ปี โอ้โหผมก็น่าจะจนเราตุยอ่ะ โอ้ยโอ้โห มันก็อยู่ในหัวอยู่ตลอดครับ อยู่ในหัวตลอดมันคือผมน่าจะเป็นคนประมาณนี้แหละเป็นคนวางแผนอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังจากนี้อาจจะต้องไปเรียนยิงปืนอะไรเปล่าเพราะว่าซีรีส์เรื่องต่อไป ยิงปืนเหรอฮะ เขาเป็น ยังก่อน เดี๋ยวค่อย ตรงนั้นเดี๋ยวค่อย ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยทั้งซัพพอร์ตส่งกำลังใจทั้งเรื่องพาร์ทงานพาร์ทที่อะไรอย่างเงี้ย ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับกำลังใจแล้วก็หลายๆอย่างเลยนะครับที่ผ่านมาประมาณ5 ปีนะที่เรารู้จักกันครับก็อยากจะบอกว่าทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับต่อให้ผมไม่รู้จักหรือว่าไม่เจอหน้ากันแต่ว่าขอให้คุณแบบส่งกำลังใจหรือว่าแม้แต่ว่าในโซเชียลก็ตามที่พิมพ์มาให้กำลังใจแบบหรือว่าร่วมแสดงความยินดีผ่านทางโซเชียลก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับว่าทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งสำหรับชุดนี้ของผมเหมือนกันนะครับทุกคนถือว่าอยู่ในส่วนหนึ่งของชุดนี้ของผมเหมือนกันครับผมก็ดีใจครับที่วันนี้ได้เอาปริญญาโทมาฝากทุกๆคนนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเรียกว่าไงดีอยากให้เอาสิ่งนี้เป็นแรงขับเคลื่อนหลายๆคนแล้วกันผมก็เห็นหลายๆคนในโซเชียลที่แบบพอเห็นผมชุดรับปริญญาแล้วก็มีแรงที่จะกลับไปทำนู่นทำนี่ทำตามเป้าหมายที่เขาเคยตั้งไว้อะไรเงี้ยครับก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอินสปิเรชันของคุณไม่ว่าใครสักคนหนึ่งต่อขอให้ผมว่าถ้างานวันนี้ที่เกิดขึ้นแล้วจะมีใครสักคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่าง เพื่อตัวเองแล้วก็สำเร็จขึ้นมาผมก็ถือว่า success สำหรับชุดนี้แล้วครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ช่วยใส่ได้นะลูก ก่อนนะครับ ช็อตมอง เอานี่มาไหมเอิญ ไม่ใช่มองกล้อง ไปปริญญา ต้องถือด้วยความภาคภูมิใจ มองกล้องต้องการใส่ก็จะมีเขา อะไรเขาให้เรียน2 ปีครับหมายถึงว่าหลักสูตรเป็น2 ปีเรียนไป5 ปี จิมมี่ค่ะต้องมีนะคะต้องมีค่ะ1 2 3ค่ะ1 2 3เก็บตัวแล้วก็นี่นะคะ เดี๋ยวเอาไม้ออกมาให้ได้ถ่ายดี ได้ออกค่ะ หรือไม่เอาไม้ที่ค่ะขอโทษได้ อ๋อเอาไม้ออกกันไหมครับ เอาไม้ออกมันจะได้สวย เอาเพลงไว้ออก ๆเอาไม้ออกหน้าจะได้สวยๆ